สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาสอนกิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยฤดูฝนชั้นอนุบาลปีที่2โรงเรียนสร้างพัฒนาคุณครูชื่อนางสาวน้ำทิพย์แก้วโคจสารค่ะวันนี้เรามาเรียนรู้หน่วยฤดูฝนนะคะ วันนี้คุณครูมีคำคล้องจองมาสอนเด็กๆค่ะคำคล้องจองฝนตกพรำพำฝนตกพรำพำแม่ดำกลางร่มแกเดินก้มอยู่ข้างกำแพงปะเดี๋ยวแดดออกแกบอกพ่อแดง ฉันไม่มีแรงหุบร่มให้ที เด็กๆอย่าลืมท่องตามคุณครูนะคะ กิจกรรมหน่วยฤดูฝนให้เด็กๆอัดคลิปท่องคำคล้องจองฝนตกพรำและส่งคลิปเข้ามาในไลน์กลุ่มนะคะ